ส่วนผสมปลาต้องโกนะคะมีแป้งค่ะ200กรัมนะคะมีน้ำตาล2ช้อนโต๊ะมีนมผงนะคะ2ช้อนชามีเบกกิ้งโซดานะคะ1ช้อนชามีเกลือครึ่งช้อนชาผงยีสต์1ซองน้ำอุ่น130มิลลิลิตรนะคะแล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะใส่2ช้อนโต๊ะค่ะเทแป้งนะคะใส่น้ำตาลนมผงเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือนะคะฉีดผงยีสต์นะคะผงยีสต์1ซองค่ะน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะใส่น้ำทีละนิดนะคะเดี๋ยวคนค่ะไข่หนึ่งฟองนะคะถ้าแป้งใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาพลาสติกใส่ค่ะห่อปิดด้านบนนะคะแป้งใช้ได้แล้วนะคะพอดีทิ้งไว้ค้างคืนนะคะอยู่เมืองนอกไม่มีขายนะคะต้องทำกินเองค่ะนี่นะคะจิ้มนมสดนะคะเป็นไงปลาต้องโกของป้าอร่อยไหมคะอร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยกรอบด้วยนะคะเนี่ยกรอบด้วยอร่อย